สวัสดีทุกท่านวันนี้เราอยู่กับเกม War Thunder ในเซิร์ฟเดฟกันแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเดฟของแพท Night Wave ซึ่งจะอัปเดตกันในภายหลังในเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับสำหรับของที่อยู่ในคลิปในวันนี้นะถ้าไม่ตรงกับวันที่มีการปล่อยอัปเดตในสตรีมนะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในภายหลังอยู่แล้วนะครับณตอนนี้เป็นการเปิดเซิร์ฟเดฟแรกของแพทนี้นะครับนะโอเคเรามาดูกันอย่างแรกเราไปดูที่อเมริกากันก่อนซึ่งอเมริกาเนี่ยจะมีหลักๆที่มาใหม่ด้วยกันประมาณ2อย่างนั่นก็คือเครื่องบิน F-16C Block 52 Fighting Falcon นะครับเรามาดูกันเลยนะนี่คือของใหม่จากอาวุธเนี่ยสิ่งที่เราอยากได้ก็คือแอมแบมตัวใหม่ 120D นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันพรีวิวก่อนนะครับหลักๆมีการเปลี่ยนแปลงก็คือตัวของเรดาร์ซึ่งเป็นเรดาร์ตัวใหม่สำหรับ F16 นั่นก็คือ ANA 13ซึ่งสามารถล็อกทาร์เก็ตและทาร์เก็ตพร้อมกันได้12นะครับและเครื่องยนต์ใหม่ Pratt & Whitney F100 PW 229นั่นเองก็คืออาจจะสปีดอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่เป็นบล็อก70นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะมีตัวของน้ำมันเสริมได้แบบที่เป็นโหนกที่อยู่บนนี้นะครับยังไม่ได้นะที่ต่อซ้ายขวาซึ่งมันไม่ได้นะโอเคแต่หลักสำคัญนะแอมแรม 120D ตัวใหม่ที่สเปคเนี่ยจะดีกว่าตัวของ C5 อยู่ถ้าสังเกตจากค่านะถ้าสังเกตจากตัวของสเปคนะหลักๆสิ่งที่มันแตกต่างกันนั่นก็คือของนั่นก็คำว่า Missile Guidance Time นะครับตัวของ C5 เนี่ยจะอยู่ที่120วิแต่ของแอมแรม 120D เนี่ยจะอยู่ที่150วิก็คือนานกว่าเดิมนั่นเองนี่คือสิ่งความแตกต่างของตัวเก่ากับตัวใหม่ไอ้ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากเพราะเดี๋ยวอัปเดตจริงก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองเทสกันนิดนึงเพราะว่าแต่มันเป็น C5 นะมันยังเทสไม่ได้ของมันมีแค่นี้เรามาดูตัวลำจริงก่อนเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้ด้วยก็น่าจะเล่นแบบเดิมเล่นแบบเดียวกับไอ้ 16C ของเดิมนะแต่ว่าจะได้สีที่มันเข้มกว่าจากตัวเดิมนิดนึงเข้มกว่าสำหรับลายตัวนี้นะก็ตอนนี้ยังเทสอะไรเยอะไม่ได้นะก็มาลองขับนิดนึงโอเคสิ่งที่มันเหมือนเดิมคือตำแหน่งของแอมแรมเนี่ยได้เท่าเดิมคือ6ลูกแต่ว่ามันอยู่ในเรทของ 14.3 นะครับก็อยู่ในเรทเดียวกันและที่สำคัญที่สุดครับมิสไซล์ใหม่ก็จะต้องมาอยู่กับเครื่องบินที่เราประจำการไปแล้วหรือว่าเข้าเกมไป F-15C Golden Eagle นี่ครับเห็นไหมฮะตัวใหม่นี่ชัดเจนครับว่าจะใส่เพิ่มไปด้วยสำหรับ F-15C และ F-A-18 Super Hornet ก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งตำแหน่งในการติดก็ได้เช่นเดียวกัน12ลูกเหมือนกันกับตัว C5 ดีอยู่นี่12ลูกนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยกลับไปก่อนของ F15 ผมคิด5ลูกเหมือนกันแต่แค่ตรงเนี้ยน่าจะยังทำไม่เสร็จหรือไม่รู้ว่าอาจจะต้องบังคับสลับใส่หรือว่าใส่ได้พร้อมกันอันนี้ไม่ทราบจริงๆแต่คาดการณ์ว่าน่าจะได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็น่าจะได้เหมือนกันก็คือ 120D ล้วนน่าจะได้ทั้งแถวเหมือนคิดว่าน่าจะได้เหมือนกันรอดูเดี๋ยวเรามาดูวันที่เกมมันเข้าแล้วกันแพทอัปเดตแล้วกันว่ามันได้พร้อมกันกี่ลูกแต่เอาจริงก็น่าจะได้นะครับโอเครถถังขอพูดนิดนึงแต่ว่าไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะมากก็คือตัว M1296 ตัวใหม่รหัสเลขที่เขาเรียกกันก็คือ Dark Moon เนาะแล้วก็จะมีมันก็คือ Body Striker นะครับเก็บปืนเป็น30 มมนะก็อยู่เรท 9.7 อยู่ต่อจากสติงเลย์นะครับที่เป็นลายแทงนี่เองเดี๋ยวเรามาดูที่เยอรมันนิดนึงจริงๆก็มีพรีเมียมแล้วกันจะมีพรีเมียมใหม่ดูเรท 3.0 แต่ว่าเรามาลองดูใน Eurofighter กันนิดนึงว่า Eurofighter เนี่ยได้เช่นเดียวกันไหมสำหรับ AMRAM 120D โอเคใน Modify นี้ไม่มีในโฟนฝ่ายนี้ก็ยังไม่มีแสดงว่าตอนนี้ Eurofighter น่าจะยังไม่ได้120D ถัดมาเป็นของโซเวียตหรือรัสเซียได้มิก29ใหม่ที่อยู่เรท 12.7 เช่นเดียวกันแต่ว่าน่าจะดูกากกว่าถ้าจะผิดอาวุธมันน้อยกว่าเนี่ยมันไม่มีตัว R73 ก็กากกว่าแต่มันบังคับให้คุณปั่นเรียบร้อยเห็นสังเกตดูรถถังใหม่มีไหมไม่มีถัดไปเป็นอังกฤษหลักๆที่มีก็คือรถถังที่เป็นพรีเมียมใหม่อยู่ 7.0 ที่เป็นแทงค์ Destroyer นะครับแล้วก็ AS 90ตัวนี้นะ
เป็นแทงค์เยอร์เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวของเครื่องบินผมขอสังเกตดูกันเครื่องบินใหม่ก็จะเป็นเครื่องบิน F-18 Super Hornet ของชาติจิงโจ้นะครับซึ่งลำนี้ออกมาก่อนที่มีการใส่อาวุธให้ตัวของอเมริกาด้วยซ้ำซึ่งที่เป็นตัวบอกว่ามีการเพิ่มดีมานั่นเอง12ตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับอยู่เป็นแรง9แล้วก็สังเกตมันจะมีอุปกรณ์นิดนึงที่มาใหม่ก็คือตัวของสำหรับอเมริกานะนี่มันเป็นดรอปแทงค์ที่มี ANASC 32 Iris T อยู่ก็คือเป็นเหมือนร้อนที่อยู่เป็นตำแหน่งของดรอปแทงค์นั่นเองนะครับอันนี้คือดรอปแทงค์แต่อันนี้คือเรดาร์น่าจะก้อนนี้ไม่ใช่เรดาร์ดิตัวจากความร้อนนั่นเองหลักๆแล้วอ่ะของอเมริกาจะไม่มีหมายถึงว่าของอเมริกาจะไม่แบบติดตามข้างหน้าเครื่องเขาเลยไปทำตรงดรอปแทงค์แทนประมาณนี้แล้วก็มาเช็คใต้ฝุ่นหน่อยไม่มีเหมือนกันตอนนี้ใต้ฝุ่นน่าจะยังไม่ได้มาที่ชาติญี่ปุ่นกันบ้างหนักเลยก็คือได้ของใหม่ก็คือของไทยนั่นเองเป็นรถถัง BTR 3E1 ซึ่งเราน่าจะเคยเห็นกันที่มีการข่าวตามชายแดนต่างๆนะครับก็จะเป็น BTR นั่นแหละปืนก็30 มม.นะครับเป็นรถถังเป็นรถสัญชาติเป็นรถของยูเครนที่ไทยซื้อเข้ามาประจำการนั่นเองก็อันนี้ของใหม่กันนะอยู่ก่อนถึง M60 ของไทยนะเป็นสายไทยจะมีอันนี้เรียงลงมานะก่อนอันนี้มันไปต่อน่าจะตรงนี้ใช่ต่อตรงนี้แหละถูกแล้วตำแหน่งเดียวกันใช่ยังไม่มี VD4 มานะเครื่องบินมีไหมไม่มีเครื่องบินมีอันนี้เป็นเครื่องบินเนี่ยเครื่องบินทองนะมีเรือใหม่อยู่แรง1แล้วก็ถ้ามีฮอเป็นพรีเมียมมาของญี่ปุ่นนะครับแทนที่ตัวเดิมซึ่งตัวเดิมออกไปแล้วมีแค่ตัวนี้มาใหม่สำหรับฮอพรีเมียมญี่ปุ่นนั่นเองมีสกีตรงนี้นึงนะถัดมาเป็นชาติที่ผมรอคอยเหมือนกันนั่นก็คือจีนจริงๆแล้วที่ประกาศไปแล้วคือมีพรีเมียมใหม่ที่อยู่เรท11.7 นะที่เป็นรถถัง ZTZ 96B แค่นั้นในตัวอย่างครับ J15T นี่คือเครื่องบินสายของฝั่งNavy ของจีนที่ไปทำการอยู่บนเรือทำพวกไทป์001 002 และ 003 นั่นเองคือ003จำชื่อ2 ลำไม่ได้และที่สำคัญก็คือเขาก็ปรับปรุงก็มันก็คือ033ที่เอามาอัปเกรดเอามาเพิ่มของหรือเอามารีเวิร์สนั่นแหละซึ่งตัวนี้ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะเนี่ยน่าจะเทียบเท่า J11 เลยนะเครื่องยนต์ก็จะดีกว่าและเนี่ยเฉิงหนานเชนยางตัวใหม่2 เครื่องละเอียดดีนะละเอียดดีและเรดาร์ใหม่ KLJ 10A อยู่เรท14.7 มาต่อสาย J11 นะใครที่ยังไม่มีสายนี้ก็ปลดเพิ่มด้วยนะครับถ้าอยากเล่นลำนี้นะเพราะก่อนหน้านี้มันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วมันถูกย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แทนและเสียงมิสไซล์ใหม่ของสัญชาติจีนนั่นก็คือ PL-12A ดูจะผมคาดการณ์ว่าน่าจะดูดีกว่า12ธรรมดาคาดการณ์ว่าน่าจะดูดีกว่าเดิมเพราะของเดิมก็ดีอยู่แล้วนะเอาจริงๆแต่ว่าถ้าหยุดเรทสูงเนี่ยเราต้องยิงก่อนไงถ้าเราใช้12ธรรมดาเนี่ยแล้วเรายิงใกล้เนี่ยผมว่าโดนแน่ๆแต่ว่าถ้าพอมันเป็นไม่ใช่เรทสูงกว่านั้นอะยิงไกลมันน่าจะแบบยิงใกล้มันไม่ค่อยได้ส่วนใหญ่ตายก่อนนะจะมาปรับปรุงแก้ไขให้มันยิงไกลได้กว่าเดิมนะครับและได้พร้อมกันทั้งหมด10 ลูกเดี๋ยวนะ5ใช่10 ลูก 12A และสิ่งที่คาดไปไม่ได้สิ่งที่คาดเอาไว้แล้วมันก็มาเพิ่มมิสไซล์ให้ J10C ด้วยครับก็จะได้ PL-12A 8 ลูกมาแทนที่12ธรรมดาเพราะรู้สึกว่า12ธรรมดาเนี่ยมันสั้นก็เลยใส่ตัว 12A ไปด้วยเพราะจริงๆมันใส่ได้เหมือนกันเพราะเพราะ J10C เนี่ยมันได้ยัน15แหละแต่ว่ามันยังไม่มาไงก็เลยกลายเป็น 12A เช่นเดียวกันอิตาลีส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องบินเล็กอะที่มันมาแทนใหม่เยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็ผมมาเช็คอันนี้ก่อนยังไม่ได้เช่นเดียวกันแสดงว่าใต้ฝุ่นทุกลำที่เป็นเอซ่าและใต้ฝุ่นธรรมดาก็ไม่ได้แอมแรม 120D นะครับรถถังมีเซนโตโรมาใหม่ไม่ใช่เหรอนี่ไลท์แทงค์เรท 12.0 เทนโทโร่2นี่ออโต้ลีโอนาร์โดนะครับ
อันนี้เป็นไรแทงเซนโดโรตัวใหม่แต่ป้อมเป็นโคตรใหญ่เลยป้อมมันใหญ่ป้อมมันคือป้อมรถถังมากเลยมันอยู่ในแพลตฟอร์มของเซนโดโรนะอันนี้เป็นรถถังใหม่สำหรับคนอิตาลีก็ไปปลดกันได้ไม่มีโอเคถัดไปฝรั่งเศสแพทที่ผ่านมามีแค่อันนี้ที่เป็นภารกิจใช่ไหมรถถังก็ไม่มีฝรั่งเศสจำได้ฝรั่งเศสมันมีอัปเดตปะเดี๋ยวนะเหมือนได้ยินว่ามีอัปเดตไม่มีแค่ปรับแรงเฉยๆสำหรับให้ลาฟ้าทั้ง2ลำนี้ถัดมาเป็นสวีเดนเราก็ไม่คาดคิดหรอกว่ามันจะมาโดยเครื่องบินเขียวนั่นก็คือสกอร์ดอนJAS 39D นะครับมันก็คือกิปเพน2ที่นั่งนั่นแหละกิปเพน4 2ที่นั่งนั่นแหละนะก็ใครอยากได้กิปเพนก็ไปหาแคนอยู่ซะและมาปลดลำนี้ได้เพราะว่าสเปคมันน่าจะไม่ต่างจากตัว 4 ธรรมดาก็คิดว่าไปปลดกันได้ใครที่ยังไม่มีสวีเดนก็ปลดลำนี้มาเล่นได้เพราะว่ามันได้สเปคเดียวกับ 4 มันแทบจะเป็น 4อาจจะช้ากว่าเดิมนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ต่างกันมากแล้วก็ได้อาวุธเท่ากันกับ 4 นะครับมาลองดูกิปเพนหน่อยกิปเพนได้อาวุธไหมกิปเพนได้ 4-5 ยังไม่มีการแก้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็น 4-5 เหมือนเดิมสวีเดนก็มีประมาณนี้นะครับมาถัดมาเครื่องบินยังไม่ปรับแรงเพราะว่าอิสราเอลไม่มีแรง 9ยังไม่มีเรทที่มากกว่า 14.0 รถถังเหมือนจะมีปะนี่ไรท์แทงอีตันนะอีตันมาใหม่มีประมาณแค่นี้โอเคหมดแล้วสำหรับยานพาหนะสำหรับตอนนี้แต่ว่าขอมาพูดอีกเพิ่มอีกนั่นก็คือฟีเจอร์หรือระบบที่มาแทนที่มีการแก้ไขในเกมนะครับอย่างแรกเลยคือสิ่งที่มันได้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูกันเดี๋ยวนะเอาจีนก็ได้เมื่อกี้ยังไม่ลองเทสนี้ดีผมลองนี้เลย Airfield โอเคผมยังไม่ลองเทสตอนนี้เมื่อกี้จะพูดถึงนะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะพรีวิวให้ดูดีกว่าแล้วเสียงนิดนึงโอเคสังเกตเพิ่มนิดนึงนะครับมันจะมีสิ่งที่มาใหม่ตอนที่คุณเปลี่ยนเรดาร์เป็นแท็กไวสแกนนะครับณตอนนี้เรดาร์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมที่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นวงกลมแล้วก็ขีดณตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นรูปโลโก้แล้วว่ามันคืออะไรนั่นเองถ้าตอนนี้ผมเอาออกมันก็จะไม่แสดงคือมันสามารถฟิลเตอร์ได้แล้วณเวลานี้มันสามารถที่จะฟิลเตอร์ได้แล้วว่าอะไรบ้างในจอเรดาร์นะครับเราสามารถล็อกเป็นเครื่องบินได้เลยถ้าสมมุติคุณเล่นแคสด้วยนะครับเล่นแคสเนี่ยอันนี้จะปิดถ้าเราไม่มี RUR นะถ้าเรายังไม่ใส่นะหลักๆแล้วเราฟิลเตอร์อันนี้ออกเอาง่ายถ้าเราเล่น BVR เราปิดอันนี้ถ้าเราเล่นแค่แอร์เราก็ปิดเราเหลือแค่นี้พอให้มันฟิลเตอร์เฉพาะแอร์คราฟได้ฮอได้มิสไซล์ได้หรือเป้าเล็กเป้าใหญ่ได้หมดเช่นเดียวกันแต่ถ้าเราเล่น RB อย่างเดียวก็แค่เลือกแค่เครื่องบินก็พอเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราพลาดไปยิงมิสไซล์อันนี้คือระบบใหม่ที่มาอยู่ในเรดาร์แพทนี้นะครับเพราะเราจะเห็นรูปของยานพาหนะนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นถัดมาที่เราสังเกตดีๆฝั่งการให้ข้อมูลเนี่ยจะมีการเพิ่มเติมมาด้วยนะอย่างที่มาเพิ่มเติมจากของเดิมนะครับเนี่ยจะพูดมันจะบอกรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะจะอยู่เนี่ยพวกที่เป็นเนื้อหายานพาหนะต่างๆเนี่ยมันจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นและสังเกตตรงที่เราเวลาเอาเมาส์ไปชี้ป๊อปอัพเนี่ยมันจะบอกรายละเอียดเพิ่มขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะไม่มีตัวนี้ใช่ไหมตัวของ scannery ก็คือพวกอาวุธมันจะไม่บอกนะตอนนี้เนี่ยถ้าเราเมาส์ไปชี้เนี่ยบอกแล้วว่าอาวุธมีอะไรบ้างนะครับนี่สังเกตเติมด้วยตรงนี้เห็นไหมสังเกตดีๆมันก็เหมือนกันตรงนี้แหละแต่แค่ว่าตรงเนี้ยเพิ่มอาวุธเพิ่มมานั่นเองอันนี้คือของใหม่ที่เข้ามาในเกมมีประมาณนี้นะสำหรับของใหม่ที่อยู่ในแพทในเว็บนั่นเองถ้าข้อมูลผิดประการใดขออภัยด้วยครับซึ่งรายละเอียดอันนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับวันที่มีการอัปเดตจริงนะครับก็ได้รับชมครับสวัสดีครับ